นายสำเริงแสงผู้วงศ์นะคะรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรแห่งชาติหรือว่าสธนช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตนะคะก็เปิดเผยบอกว่าระหว่างวันที่ 22 ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยนะคะจนถึงวันที่ 27 กันยายนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ฝนจะมีปริมาณน้อยลงเกือบทุกภาคซึ่งจะมีบ้างบางพื้นที่แต่ว่าอาจจะไม่มากนักเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าระยะนี้ลมมรสุมที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงทั้งนี้ก็จะมีมวลอากาศเย็นปกคลุมแล้วก็อาจจะแผ่ลงมาอีกระลอกในช่วงปลายเดือนนี้ซึ่งก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองในระยะแรกแต่ว่าปริมาณฝนที่จะตกลงมาเติมน้ำในเขื่อนหรือว่าลุ่มน้ำต่างๆก็ไม่น่าจะมีผลมากนักแล้วนะคะขณะที่การติดตามสถานการณ์พายุในมหาสมุทรแปซิฟิกลูกที่ 28ซึ่งประเทศไทยเรียกว่าจ่ามีเนี่ยนะคะแต่ว่าต่างชาติเขาจะออกเสียงว่าจ่ามีเหมือนเราเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะออกว่าทรามิก็ได้เหมือนกันนะ TRAMI เนี่ยนะคะล่าสุดก็ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกค่อนไปทางเหนือซึ่งก็คาดการณ์ว่าไม่น่าจะมีผลกระทบกับประเทศไทยแล้วนะคะส่วนสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำที่ต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามีน้ำเกิน 80% ของความจุในจำนวน 7 แห่งเนี่ยนะคะปัจจุบันก็ยังมีการเร่งพร่องน้ำเพื่อให้กลับสู่ระดับควบคุมปกติอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเขื่อนน้ำอูลในจังหวัดสกลนครหรือว่าเขื่อนแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะเขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางแล้วก็เขื่อนนฤบดินทรจินดาที่จังหวัดปราจีนบุรีเขื่อนขุนด่านปราการชนที่จังหวัดนครนายกรวมไปถึงเขื่อนลำตะคองที่จังหวัดนครราชสีมาและเขื่อนคลองสียัดจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะทั้งนี้ก็ให้มีการเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำภาคตะวันออกเนื่องจากว่าปริมาณฝนที่ตกสะสมที่ผ่านมาแล้วก็ยังคงมีตกอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคใต้โชคดีนิดนึงเขาบอกว่าไม่มีน้ำสูงกว่าระดับตลิ่งค่ะก็เป็นข่าวดีนะคะที่พายุจามีเนี่ยจะไม่มากระทบกับไทยแต่ก็อย่างที่บอกต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะคะ